วัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวเราก็จะมากวาดน้ำกันนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะนะคะฝนก็จะมาอีกแล้วนะคะเราก็ทำความสะอาดร้านองค์ปู่นะคะพลังนครมาดายืนยังพลังนครมาดาสุรเสียงไข่ตาที่เสริญท่านนาคาโมปาริจิตนิมิตองค์ทรงจำฟ้าดงคงเสื้อคงสถานก็เกิดวิมานตำนานนาเครื่องลือสัจจาแม่นมันหมายเกินประควันไทยแพ้หายคุ้มควงองค์นาคหลวงกวางเฮากราบไหว้ย่อมาลาไม้บ้านไทยจอจีสิริวันพนังนอขอบควรโบชาว่ามาเติบประควานฝนก็ตกแล้วทุกคนเอ้ยเราจะไปกวาดตรงนั้นนะคะตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดอีกแล้ววันนี้ทำไมเป็นปวดเนื้อปวดตัวเดี๋ยวจะไปทานข้าวเช้าจะไปทานยา
ฝนตกแดดออกแล้วก็มากวาดด้าน นำศรัทธามาโฮมโบลคนผู้ดังแก้วแล้วประสิทธิ์พรละชัยใส่ใส่ลำเลืองเลืองเทิงเข้าโอนข้าสานสาราวาอยู่ยังนาคาแดนโซเทพดาทั้งปวงลวงฟ้าราบอยู่ อ้าวหันนี่โยติกาบันสวรรค์แปลงคนมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละก้องบานผู้ป่าได้กินทานสรยันใหญ่ย่อถวยไทยในตำนานแห่งนี้บ่มีเก่าผู้เก่ามองมีแตะมวลพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิ่งเพิ่งพระบารมีใดให้เฮาผู้อยู่ใต้ลมฟ้าปงสถานมานั่นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปาลิจิตผู้เลื่องสันสมสองทุกประการองค์เอกสันบาดาลแก้วเขียนเวียงตัวราเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมหอมโผงคาที่ผ้าฟอนลงเสินเอิญประวันพระธงชัยผู้เขียนใจในลาดวงพลังไพ่ฝ่าปัญหาฟ้าแดนสวงหวงเศร้าเสือพระตนใสไต่หลวงดวงมาลาเสียมไทยถวายไว้วางเสียน อ
ลังนครบาดาลย่อยืนยังพลังนครบาดาลโทรเสียงไข่ตานสิเสริญพันนาคาโอปาริจิตนิมิตองค์งามจำฟ้าดงคงเสื้อปกสถานก็เกิดวิมานตำนานนาคเรื่องลือสัจจาแม่นมันหมายเกินประควันไทยแพ้หายคุ้มควงโอ้เห็นนาคหลวงกวางเฮากลางวายย่อมาลาไม่บ้านไทยจอเจสิมีวันพนังนองพร้อมควรโบชาว่ามาเดิบประควางโอ้บัดนี้รัตนาตยามณีดวงวิเศษบารมเหตุแห่งองค์โปปาริเจตนาคราชพบเป็นปราดเมเทผมมีโมฆะมาเจเสียสลาดมาทดบาทมหาราชเจ้าเกินยักษ์เล่าเนาหนางประทงทองห้องฟ้าศาสตร์บาดาลวิมานทองทองพระโรงหงอาจมีเสนามาดขนเฝ้า ก็ทำการกวาดเรียบร้อยนะคะข้าวๆเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกแดดออกแล้วก็เหนื่อยโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจดูคลิป5 นาทีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ